ค้นพบความเจ็บปวดและความยากลำบากที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังกู่เทียนโหย่เพื่อช่วยสูญเสียความทรงจำหลังจากตื่นนอนและนิสัยของเขาเปลี่ยนไปอย่างมากเคอตั้งชื่อนางเอกรับบทโดยหลีเฉิงเซียนเป็นแนวโรแมนต์ค่ะ
รื่องย่อก็คือทุกคนรู้ว่าเจียงชิงเย่อรักกู้เผยซื่อมากและเขาคืออาหูที่แท้จริงและกลับมายังตระกูลกู้เพื่อแก้แค้นให้ของตระกูลหลี่ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ After a Flash Marriage My Billionaire
ฝูจิงโจวไม่ให้ถูกวางยา เนื่องจากเธอมีความมั่นใจต่ำในฐานะพี่เลี้ยงเด็กเธอจึงแผนการแก้แค้นของเหอหยานความลับของยูเก๋อและความลับของหลินเสี่ยวก็ปะปนกันก่อให้เกิดความพัวพันทางอารมณ์และความขัดแย้งอันรุนแรง ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Royal Highness Princess หรือแผนการกลับมาของเจ้าหญิง ส่วนชื่อภาษาจีนคือกงจู่หวยกุยจี้ฮว่านางเอกรับบทโดยหลี่เสี่ยวเหยาเป็นแนวดราม่าโรแมนซ์เรื่องย่อก็คือชุยซีเย่ลูกหลานขององค์หญิงที่ถูกเนรเทศไปต่างแดน ได้เปลี่ยนชื่อเป็นฮัวเย่และแอบย่องเข้าไปยังแคว้นอีเพื่อแก้แค้นศัตรูของตน คืออีนางได้เข้าไปหาเว่ยหลี่คนรักของคืออีและพบโดยไม่คาดคิดว่าเขาเป็นเพื่อนสมัยเด็กของนาง ระหว่างการแก้แค้นนางได้ค้นพบว่าผู้ร้ายตัวจริงคือเคอหยุนน้องชายของเคออีซึ่งแอบมองนางมานานและนางก็ตกหลุมพรางกับดักที่เขาออกแบบไว้ เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ What a Good Girl หรือเป็นเด็กดีจริงๆ ส่วนชื่อภาษาจีนคือ How Eager กวายกวายนี่นางเอกรับบทโดยยูอินเป็นแนวโรแมนซ์ดราม่าเรื่องย่อก็คือต้วนซิ่วจี่พบกับหลี่หมิงอื่อครั้งแรกในงานแต่งงานเธอสวยสะดุดตาแต่กลับมีหน้าตาดีเธอถูกครอบครัวบังคับให้วาดภาพเจ้าบ่าวเจ้าสาวซิ่วจื่อจึงเอ่ยว่าน่าเบื่อชะมัดแต่ในช่วงคลิปตาหมิงอื่อก็เซอร์ไพรส์เขาอย่างใหญ่หลวงเธอทำลายภาพวาดของตัวเองอย่างเลือดเย็นทำลายงานแต่งงานของเจ้าสาวเหตุการณ์นี้จุดประกายความสนใจของซิ่วจื่อทั้งสองมีความสัมพันธ์กันเพียงคืนเดียวก่อนที่หมิงอื่อจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยซิ่วจื่อหลงไหลและกระหายที่จะตามหาเธออีกครั้งชื่อเรื่องแปลไทยคือกุหลาบซ่อนกลางฤดูร้อนส่วนชื่อภาษาจีนคือเมกุยฉางหยูเซิ่งเซี่ยนางเอกรับบทโดยโฮเฉิงเย่เป็นแนวโรแมนซ์ดราม่าเรื่องย่อก็คือคนหนึ่งเป็นนักเรียนสาวที่เก่งที่สุดส่วนอีกคนเป็นเด็กเกเรพวกเขาพบกันกลางฤดูร้อนและกลายเป็นแสงสว่างในชีวิตของกันและกันแต่ความรักของชายหนุ่มก็เปรียบเสมือนดอกกุหลาบที่คงอยู่ชั่วนิรันดร์ในกลางฤดูร้อนชื่อเรื่องแปลไทยคือกาดิเนียส่วนชื่อภาษาจีนคือจือจือฟุจือจือนางเอกรับบทโดยใจอิงหญิงเป็นแนวโรแมนซ์เรื่องย่อก็คือ3 ปีต่อมาเจียงว่านจื่อและซีเหมินหลี่เฉินที่เลิกรากันไปแล้วได้กลับมาพบกันอีกครั้งโดยบังเอิญ
ซีเหมินหลี่เฉินได้รู้ว่าเจียงวันจื่ออยู่กับหลานชายของเขา และทั้งสองก็กลายเป็นคู่ภรรยาของพระเอกที่พยายามนอกใจแต่ไม่สำเร็จนางเอกมุ่งมั่นที่จะมีชีวิตที่ดี เธอจึงเริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เริ่มจากเลี้ยงไก่ และค่อยๆ ปรับปรุงสภาพความเป็นอยู่ของครอบครัว เมื่อทั้งคู่เริ่มปรับตัวเข้าหากัน พระเอกก็สังเกตเห็นว่านางเอกแตกต่างจากอดีตอย่างมาก และในที่สุดพระเอกและนางเอกก็ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Sweet Enemies หรือศัตรูแสนหวาน ส่วนชื่อภาษาจีนคือยวนจ่าลู่เถียน นางเอกรับบทโดยหลิมจื่อหลง เป็นแนวโรแมนต์ เรื่องย่อก็คือ 3 ปีก่อน เจียงเจ้าดี้ถูกเจียงโหย่ไฉบิดาของเธอบังคับให้แต่งงานกับฉีมู่ และเธอก็ออกจากประเทศไปในวันที่ได้รับทะเบียนสมรส ฉีมู่ไม่เต็มใจแต่งงานกับคนที่เขาไม่เคยพบมาก่อน จึงไม่ไปขอทะเบียนสมรสด้วยตนเอง แต่ขอให้ทนายความจัดการเรื่องพิธีการให้ 3 ปีต่อมา เจียงจื้อจื่อเปลี่ยนชื่อเป็นเจียงจื้อจื่อทันทีที่เธอกลับจีน เธอเข้าใจผิดคิดว่าฉีมู่เป็นภรรยาน้อย ทั้งสองจึงเกิดความแค้น ต่อมาเจียงจื้อจื่อได้เข้าร่วมบริษัทของฉีมู่สำเร็จ และได้เป็นผู้ช่วยพิเศษของฉีมู่ด้วยความช่วยเหลือจากคุณยายฉี ความรู้สึกที่ค่อยๆ อบอุ่นขึ้นระหว่างการเล่นสนุกและการต่อสู้ ในที่สุดฉีมู่ก็สารภาพรักกับเจียงจื้อจื่อและประกาศว่าจะหย่ากับภรรยา เจียงจื้อจื่อตัดสินใจยุติการแต่งงานในนามเพียงเพราะซูโม่เพื่อนสนิทของเธอชักชวนฉากที่ตลกขบขันจึงปรากฏขึ้นที่หน้าประตูสำนักงานกิจการพลเรือน ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ He's so hard to please หรือเขาเป็นคนที่เอาใจยากมาก ส่วนชื่อภาษาจีนคือท่าเทาหนานหงนางเอกรับบทโดยอู๋เฉียวขูเป็นแนวโรแมนต์เรื่องย่อก็คือขณะกำลังซื้อของชำซูเสี่ยวโหยบังเกิญไปชนกับรถหรูของนายแบบชื่อดังกูอี้เฉินขณะพยายามหลบชายชราที่รีบวิ่งออกมาอย่างกระทันหันกู้อี้เฉินจ้างซูเสี่ยวโหยเป็นผู้ช่วย โดยเสนอโอกาสให้เธอผ่อนชำระหนี้จนกว่าจะทำงานและจ่ายค่าซ่อมรถได้ ความจริงแล้วกู้อี้เฉินเคยพบกับซูเสี่ยวโหยเมื่อปีก่อน และทั้งสองก็สนิทสนมกันมาก
ซูเซียวโหยและกู้อี้เฉินเติบโตมาในครอบครัวที่ร่ำรวย มีความสุขกับทุกสิ่งที่เขาต้องการ แต่การขาดการดูแลจากพ่อแม่ตั้งแต่ยังเด็กทำให้เขารู้สึกห่างเหินและไม่มั่นคง ไม่เต็มใจที่จะเชื่อใจในคำชมของผู้อื่น ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Come to You Across the Nebula หรือข้าม Nebula เพื่อมาพบคุณ ส่วนชื่อภาษาจีนคือควายุเรชินหยุนไหลเจี้ยนหนี่นางเอกรับบทโดย ชื่อเหยียน เป็นแนวโรแมนซ์เรื่องย่อก็คือ ยานอวกาศหลักของดาวอู่จีพุ่งชนโลก พลังชีวิตหมดลง และต้องเซ็นสัญญาอยู่ร่วมกันกับมนุษย์เฉินซิงชัวกลายเป็นโฮสต์หลังจากช่วยหลัวลี่ไว้